อัปเดต1 ปีแล้วค่ะผ่านอะไรมาเยอะอยู่นะ1 ปีตอนนี้จมูกกับหน้าอกของแนนครบ1 ปีแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดจะโชว์เนี่ยมันก็จะไม่ได้ไงเดี๋ยวมันจะติดเหลืองติดอะไรนะคะแต่ก็ต้องขอบคุณทางเดอะคลินิกมากๆเลยค่ะที่ดีไซน์ทุกอย่างออกมาให้มันเป๊ะให้มันปังให้มันจึ้งให้มันได้ขนาดนี้เลยเรามาย้อนความเดิมตอนที่แล้วกันก่อนดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนี่คือจมูกเดิมของแนนนะคะคือจมูกเดิมของแนนเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงธรรมชาติคือต้องย้ำอีกก่อนว่าจมูกแนนเนี่ยคือเป็นจมูกกระดูกเดิมของแนนทั้งหมดนี่คือจมูกเดิมของแนนนะเพราะว่าอะไรย้อนกลับไปอีกนะคะหลายคนอาจจะเพิ่งมาติดตามคลิปนี้เนาะเดี๋ยวแนนจะย้อนให้ฟังแนนไปทำจมูกที่เกาหลีมาแล้วเกิดมีปัญหาหายใจไม่ออกฉะนั้นแล้วเนี่ยแนนก็เลยต้องแก้ปัญหาโดยการที่ทางเกาหลีเขาเลยเอาทุกอย่างออกหมดเราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาออกหมดเนาะจนเรามารู้ทีหลังตอนที่ผ่านไปแล้วแบบ6 เดือนแล้วอะว่าแบบทำไมจมูกฉันกดไปแล้วมันสัมผัสได้ว่านี่คือกระดูกมันไม่ใช่ซิลิโคนนั่นแหละค่ะคือคำตอบก็คือว่าเกาหลีรื้อออกหมดเลยแต่ข้อดีของมันคืออะไรมันทำให้เนี่ยคือจมูกที่แท้จริงของแนนคือจมูกจริงๆของเราอะก็ได้เป็นทรงนี้นั่นเองแต่แนนมีความรู้สึกว่ายังไม่ครบยังไม่จบเรายังสวยได้อีกก็รู้สึกว่าชอบทุกอย่างแบบนี้เลยนะแต่ถ้าเกิดปลายมันเด้งออกเนี่ยเหมือนรูปที่เราแต่งรูปนี้ก็จะสวยมากก็เลยไปลองปรึกษากับทางเดอะคลินิกนะคะโดยเฉพาะกับพี่หมอคิมคือพี่หมอคิมเนี่ยคือแบบว่าก็พูดถึงปัญหาของแนนรูจมูกบานห้ำสูงเกินไปแล้วก็ในเรื่องของตัวปลายจมูกงุ้มนะคะทั้งหมดนี้พี่หมอคิมนะคะสามารถแก้ไขปัญหาของมันนะคะได้เป็นทรงนี้เลยเหมือนจมูกแนนแต่งรูปเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะโด่งสโลปปลายเป็นแบบแท่งตรงๆลงมาแบบนี้เลยคืออันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะแนนแต่งรูปไปใช้ระบบ AI ในการซ้อนภาพในการแบบตัดต่อทุกอย่างนะคะเทียบจาก reference แล้วก็หน้าเราด้วยอะไรด้วยหลายอย่างจนออกมาเป็นรูปทรงจมูกนี้แล้วพี่หมอก็ทำมาได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นรูจมูกใดๆอะไรยังไงนะคะคือแก้มา4 รอบแล้วอะอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วที่ได้ประมาณนี้นะคะดูแต่งหน้าออกมาก็ขึ้นกล้องหน้าสดก็โอเคอะไม่เชื่อเดี๋ยวแปะให้ดูเห็นปะคือหน้าสดก็จึ้งหน้าแต่งหน้าก็ลอดจะสายหมวยสายเกาสายโตอินสายฝอได้หมดคือมันเข้ากับทุกรูปแบบเลยอะในรู้สึกว่าแนนชอบกับจมูกนี้มากนะคะตื่นจากห้องผ่าตัดนะคะมาก็คือว่ารู้สึกสัมผัสได้ว่ามันไม่ได้บวมไม่ได้ช้ำไม่ได้มีอะไรเลยแล้วก็อยู่ไปอยู่มาเนี่ยก็จะแบบว่าเริ่มบวมขึ้นนิดๆหน่อยๆตามรูปที่แนนแปะให้นี่คือทั้งหมด7 วันที่เกิดขึ้นเนาะวันที่ถอดเฟือกอะคือกรี๊ดมากช่วงแรกๆออกมามันจะโด่งมากๆเลยเนาะเพราะว่าด้วยความที่เราอาจจะมีอาการบวมเกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันยังไม่เข้าที่เข้าทางมันก็เลยมีการสันโด่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอยู่ไปอยู่มาครบปีเนี่ยมันก็เริ่มสโลปเริ่มสวยเริ่มเป๊ะเริ่มปัวเริ่มปังขึ้นแบบนี้นั่นเองค่ะส่วนตัวนั้นว่าประมาณ6 เดือน7 เดือนอะเริ่มโอเคละเนี่ยหน้าตาเริ่มแบบดูสมูทดูอะไรเข้าอะไรเงี้ยแล้วพอครบ1 ปีปุ๊บโอ้โหคือเข้าที่เลยอะแล้วในส่วนมันไม่รัดแกนเกินแกนไม่เล็กเกินแล้วถ้ามันทำให้เราหน้าไม่แก่นึกออกปะแกนเล็กๆเรียวๆมันอาจจะทำให้ดูหน้าเล็กนะแต่บางทีบางโมเมนต์ก็ทำให้ดูหน้าแก่ไปในตัวด้วยแล้วก็ดูแบบดูซีดเซียวตอนนี้พอใจกับจมูกที่ได้มากแผลตรงนี้ที่เปิดโอเพนอะก็ไม่มีรอยแผลเป็นเลยคือพี่หมอเย็บดีเย็บสวยมากๆเลยแล้วก็ฝากนิดนึงนะอันนี้คือไม่ได้สปอนนะคะแต่ว่าตัวยาที่จะทำให้รอยแผลเป็นหายไวๆนะคะคือตัวนี้ที่แนนจะชอบใช้นะคะเป็น2 ยี่ห้อนี้งดการออกกำลังกายก่อน1 เดือนนะคะงดของเปรี้ยวของดองของหมักต่างๆอะไรเงี้ยคือแนนว่าเซิร์ชเน็ตเจอหมดเลยทุกอย่างนะคือเป็นข้อควรรู้ควรทำละกันแต่ส่วนตัวแนนนั่งนอน1 เดือนเลยนะเพราะกลัวเบี้ยวคือวันนี้ก็ยังขอบคุณตัวเองที่เลือกทำหน้าอกเป็นสิ่งหนึ่งศัลยกรรมสิ่งหนึ่งเลยที่แนนรู้สึกแนนคิดไม่ผิดเลยที่แนนทำหน้าอกมาคือบอกเลยว่าแบบไม่จำเป็นต้องแก้อีกต่อไปแล้วนมนี้ฉันสามารถใช้ได้ยาวๆเลยถ้าจะแก้อีกครั้งหนึ่งคือหลังมีลูกเลยเอาจริงเพราะว่านิ่มคล้อยธรรมชาติสวยตามแบบที่แนนต้องการเลยแบบ
แบบที่แนนเรียนขอกับพี่หมอมุนไปหน้าอกแนนทำกับพี่หมอมุนนะคะแนนทำกับพี่หมอมุนไปคือแบบว่าหน้าอกสวยคล้อยเป็นธรรมชาติคือแนนไม่ได้เป็นคนหน้าอกชิดนึกออกปะเพราะแนนอะบอกพี่หมอว่าขอคล้อยเป็นธรรมชาติมันจะดูห่างๆออกมานิดนึงนะทุกคนเพื่ออะไรเพื่อให้มีใครตีโป๊ะเราไม่ได้แล้วผู้ชายแบบพอจับพอสัมผัสเขาก็อุ๊ยAmazing แนะนำเป็นรุ่น Motiva Joy นะคะขนาด250นะคะกับ285นะคะทำไมถึงทำไม่เท่ากันเพราะว่าหน้าอกคนเราไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะด้านซ้ายจะใหญ่กว่าด้านขวาโดยเป็นปกติอยู่แล้วด้านซ้ายจะเป็นที่พื้นที่ของหัวใจทำให้โครงซี่โครงนะคะตรงช่วงหน้าอกของเราเนี่ยจะปูดขึ้นมานิดนึงนะคะทำให้หน้าอกซ้ายจะใหญ่กว่าหน้าอกขวาค่ะพูดจนถึงวันนี้ฉันก็ยังย้ำคำเดิมว่าไม่เจ็บมันตึงมันไม่เจ็บมันตึงจริงๆมันตึงเหมือนแบบคัดเต้าเหมือนประจำเดือนกำลังจะมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยตึงแบบนั้นเลยลืมภาพไปเลยที่เขาบอกว่าเหมือนรถ10 ล้อทับอยู่ไม่ได้ยกแขนไม่ขึ้นนันยกแขนขึ้นตั้งแต่ออกจากห้องผ่าตัดเลยคือบอกเลยว่าแบบมันไม่ฉีกมันไม่ขาดมันไม่อะไรเลยแล้วแผลเนี่ยนะทำกับพี่หมอมุนเล็กเพียงแค่ 1.7 เซนคือเล็กมากนะแกคือเล็กมากๆอ่ะตอนนี้ล่าสุดพี่หมอมุนทำได้1 เซนแล้วค่ะแค่เนี้ยอยู่ใต้ราวนมอ่ะแล้วเขาอยู่ตรงจุดพับของหน้าอกอ่ะมองไม่เห็นเลยคือเนียนไปกับหน้าอกเราเลยอ่ะแนนว่าแนนไม่ซีเรียสในเรื่องของรอยแผลเป็นใดๆทั้งสิ้นเลยเพราะว่ามันไม่เห็นอยู่แล้วอีกทางคือตอนนี้หน้าอกเราอ่ะนิ่มคล้อยมากแนนไม่ได้มีการนวดใดๆเลยนะคือพี่หมอบอกไม่จำเป็นต้องนวดเลยคือแบบว่าใช้ชีวิตให้เป็นปกติเลยไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้เลยอะไรเงี้ยเนี่ยตอนเนี้ยก็คือไม่ได้ใส่ชุดชั้นในหน้าอกก็คือสวยเป๊ะปังตั้งแต่ทำหน้าอกมาก็คือปิดจุกของใส่ใจอย่างเดียวเลยจ้ะคือช่วงทำใหม่ๆมามันจะตึงแล้วก็มีอาการชาๆตรงบริเวณรอบๆอกได้นะคะบริเวณใต้อย่างเงี้ยได้เกิดขึ้นได้แต่ว่าอยู่ไปสักพักหนึ่งร่างกายมันฮีลทุกอย่างก็หายไปเองตอนนี้คือนั่นไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับหน้าอกเราเลยคือโอเคหมดทุกอย่างค่ะเรื่องของความเซนซิทีฟในเรื่องของหัวนมนั่นรู้สึกตั้งแต่วันแรกที่ออกจากห้องผ่าตัดแล้วออกกำลังกายหลังจากที่ทำมาแล้ว1 เดือนค่ะออกได้ปกติเลยอันนี้นะไม่ใช่ผู้ชายคนเดียวที่จับแล้วบอกว่านิ่มผู้หญิงผู้ชายกระเทยสาวสองเก้งกวางอะไรจับนมฉันก็พูดว่านิ่มเหมือนนมจริงทุกคนบอกเลยว่านวัตกรรมตอนนี้คือดีมากๆแล้วแนนทำหน้าอกมาวันที่2แนนทำงานได้เลยแบบเราทำทั้งวันตั้งแต่เช้าจรดมืดนั่งไลฟ์สดตึ๊ดยกนู่นยกนี่อะไรได้หมดเลยแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่แข็งแรงขนาดน้องแนนนะคะก็อาจจะแบบว่าพักไปก่อนสัก7 วันรอตัดใหม่ต่างๆแล้วก็เริ่มทำงานเนี่ยก็ได้เหมือนกันแต่ว่าอาการบวมอาการช้ำไม่มีเลยแกนมฉันไม่ช้ำเลยนะน่าแปลกใจมากจมูกแนนทำไปนะคะ300,000ค่ะเพราะเป็นงานแก้ส่วนหน้าอกนะคะก็ทำไป300,000เหมือนกันค่ะเพราะนั้นเลือกเป็น Motiva Joy นั่นเองค่ะเป็นเนื้อซิลิโคนที่นิ่มที่สุดในตอนนี้ค่ะถ้าเกิดอยากทำหน้าอกหรืออยากเสริมจมูกเขาก็จะมีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นคุณหมอไหนหมอแบบใดใช้วัสดุอะไรในการทำอย่างแนนใช้เป็นกระดูกอ่อนหลังหูราคาก็จะซอฟต์กว่าใช้ซี่โครงหรือว่าบางคนเนี่ยใช้เป็นหน้าอกใช่ไหมใช้เป็นตัวโมติว่าธรรมดาก็ราคาเบากว่าของแนนเพราะว่าตัวของแนนเนี่ยตัวเคสหน้าอกโมติว่าจอยเนี่ยจะแพงกว่าเพราะว่าตัวซิลิโคนเขาแพงกว่าแนนรู้สึกว่าเข้าไปปรึกษาก่อนเพราะว่าทางเดอะคลินิกเขาให้คำปรึกษาได้ดีมากๆและที่สำคัญนะคือเขาไม่ได้เน้นขายไม่ได้เน้นยัดเยียดเลยคือถ้าเกิดเราต้องการแบบไหนเขาก็ทำให้เราแบบนั้นทำตรงตามเลฟมีอยู่จริงค่ะยังไงแล้วนะคะใครอยากให้ได้มาอัปเดตเรื่องการทำศัลยกรรมหรือว่าหน้าใหม่ซีซั่นใหม่นี้ของแนนนะคะมีอะไรเพิ่มเติมหรือใครอยากรู้แบบเกี่ยวกับเรื่องการทำหน้า
ไม่ว่าจะเป็นหัตถการหรือการผ่าตัดต่างๆค่ะคอมเมนต์บอกกันได้นะคะเพื่อแนนจะรวบรวมทำเป็นคลิปให้ทุกท่านค่ะ